แบรี่ชาแนลช่องนี้หมีอยากเล่าถ้าวันหนึ่งคุณเกิดหลุดเข้าไปในเกมแนว Survival Horror สุดฮิตอย่าง Resident Evil ที่มีซอมบี้ยั่วเยียและสถานที่สุดอันตรายนี่ก็เป็น10วิธีที่อาจจะทำให้คุณรอดชีวิตไปได้ซึ่งวิธีไหนที่มีประโยชน์สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงก็จดจำและนำไปใช้นะคะส่วนวิธีไหนที่ดูเวอร์วังซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแต่วิธีเวอร์ที่ใช้ได้เฉพาะในเกมเท่านั้นเลยค่ะแต่ก็นั่นแหละก็ขอให้เพื่อนๆดูเพื่อความบันเทิงคิดซะว่ากำลังดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ 1. จะแน่ใจได้อย่างไรว่าตอนนี้คุณได้หลุดเข้าไปในเกม Resident Evil แล้วข้อนี้สำหรับแฟนเกมก็จะได้เปรียบมากหน่อยเพราะแค่เห็นสถานที่ที่คุณอยู่ก็คงจะร้องอ๋อทันทีจากนั้นก็จะตามมาด้วยคำว่าสวยละ Oh, no. แต่สำหรับบุคคลทั่วไปที่อาจจะพอรู้จักเกมนี้อยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เล่นหรือติดตามดูนักแคสเกมทั้งหลายก็ให้สังเกตจากสิ่งเหล่านี้แล้วกันนะคะข้อสังเกตที่ 1. มีซอมบี้อยู่ตามสถานที่ต่างๆในกรณีนี้คือให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าถ้าไม่เกิดเชื้อซอมบี้ระบาดในโลกจริงๆก็แสดงว่ากำลังอยู่ในหนังหรือเกมแนว Survival Horror แน่นอนนอกจากว่าคุณจะไปเจอเหล่าพืชผักสวนครัวกำลังสู้กับซอมบี้อยู่นั่นก็แสดงว่าคุณหลุดเข้าไปในเกมอื่นแล้วล่ะข้อสังเกตที่ 2. มีอาวุธปืนลูกกระสุนหรือแม้แต่ระเบิดอยู่ตามที่ต่างๆไปทั่วแม้แต่ในสถานที่ที่ไม่น่าจะมีได้เช่นในโรงเรียนหรือตามโบสถ์อ้างอิงจากข้อสังเกตแรกถ้าที่นั่นไม่ใช่สนามรบก็ตัดเรื่องซอมบี้ระบาดในโลกแห่งความจริงและหนังแนวซอมบี้ไปได้เลยเพราะการวางกระสุนและอาวุธไว้เรี่ยราดแบบนี้มีอยู่แค่ในเกมเท่านั้นดังนั้นถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่าอยู่ๆตัวเองก็ไปโผล่ในสถานที่ที่ไม่รู้จักแถมยังมีซอมบี้และอาวุธวางหรือซ่อนอยู่ตามสถานที่ต่างๆไปทั่วก็ให้ทำใจไว้เลยว่าคุณได้หลุดเข้าไปในเกมแล้วและเตรียมตัวรับมือด้วยวิธีการในข้อถัดไปได้เลยค่ะ 2. ในเกมนี้ภัยคุกคามที่คุณต้องระวังลำดับต้นๆเลยก็คือซอมบี้ดังนั้นอย่างแรกเลยคุณต้องทำให้แน่ใจว่าคุณจะไม่กลายเป็นอาหารหรือโดนลากไปทำงานกลุ่มกับพวกมันแบบไม่เต็มใจเริ่มจากการหาเครื่องป้องกันการโดนกัดและติดอาวุธให้ตัวเองซะเครื่องป้องกันการโดนกัดก็เช่นพวกสมุดหรือหนังสือที่เล่มหนาๆหน่อยหรือผ้าที่ทนทานต่อการฉีกขาดให้นำของเหล่านี้มาพันรอบแขนและขาซึ่งเป็นบริเวณที่จะถูกคว้าจับไปกัดได้ง่ายที่สุดและเวลาจวนตัวด้วยสัญชาตญาณของคนเราก็มักจะยกแขนขึ้นบังก่อนเป็นอย่างแรกด้วยและถ้าบังเอิญคุณโชคดีเดินไปเจอศพของตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ภายในเกมก็ให้ปลดชุดเกราะและอาวุธของเขามาใช้ซะกลั้นใจเอาหน่อยรู้ว่าการเจอศพคนตายมันน่ากลัวแต่เชื่อเถอะว่าถ้าเจอศพเดินได้มาไล่ขบหัวคุณมันจะน่ากลัวกว่าเยอะแต่ข้อควรระวังก็คือต้องทดสอบดูก่อนนะว่าศพของเจ้าหน้าที่เหล่านั้นจะไม่ลุกขึ้นมาเขมือบคุณเสียเองโดยการใช้อาวุธที่มีลองโจมตีไปที่หัวของศพแบบสุดแรงเกิดถ้าศพนั้นเป็นซอมบี้มันก็จะลุกขึ้นมาแต่ถ้าคุณโจมตีได้แรงพอจนหัวแบะต่อให้มันเป็นซอมบี้แล้วมันก็จะลุกขึ้นมาไม่ได้อีกต่อไปแต่ถ้าในมือของคุณยังไม่มีอาวุธอะไรเลยก็ให้เลือกศพที่ตายเพราะโดนเล่นงานที่หัวจนเละแล้วนั่นก็ค่อนข้างจะปลอดภัยเช่นกันค่ะ 3. ถ้าบริเวณที่คุณอยู่ไม่มีศพไหนให้เก็บของได้เลยก็ให้สังเกตว่าแถวๆนั้นมันมีกล่องไม้ถังไม้หรือแจกันหรือไม่ถ้ามีก็จัดการทุบให้แตกแล้วคุณจะเจอกระสุนปืนหรือไม่ก็เงินและของมีค่าอื่นๆอยู่ในนั้นพวกลิ้นชักตู้เก็บของถ้าอันไหนเปิดได้ก็จัดการเปิดให้เรียบอย่าให้เหลือหรือถ้าไปเจอหีบขนาดใหญ่หรือกล่องเหล็กใบใหญ่ๆก็ให้ลองเปิดดูเพราะนั่นอาจเป็นหีบใส่ของตัวละครในเกมภาคนั้นๆให้คุณยืมอาวุธในนั้นมาใช้แบบไม่ได้บอกไปก่อนแต่สำหรับใครที่กลัวปืนหรือยิงปืนไม่เป็นก็ให้เน้นอาวุธที่ใช้โจมตีระยะใกล้อย่างพวกไม้หน้าสามขวานหรือมีดไปก่อนก็ได้งั้นเวลาที่เจอกระสุนหรือปืนควรเก็บไว้ไหมคำตอบก็คือควรจะเก็บไว้ค่ะและนอกจากพวกอาวุธแล้วเงินยาและสมุนไพรสีต่างๆถ้าคุณเจอก็ควรเก็บเอาไว้เช่นกันเพื่ออะไรนั้นแบรี่จะบอกเหตุผลให้ฟังในข้อที่ 4 ค่ะ 4. ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปเจอกับตัวละครเอกของเกมนี้เช่นคริส เรดฟิลด์
จิล วาเลนไทน์ลีออน เอส เคนเนดีหรือแคลร์ เรดฟิลด์ก็ขอให้ติดสอยห้อยตามพวกเขาไปด้วยเพราะถึงแม้ตัวเอกเหล่านี้จะพาคุณไปตกระกำลำบากขนาดไหนแต่สุดท้ายพวกเขาก็จะรอดไปได้เสมอซึ่งสิ่งของต่างๆที่แบร์รี่แนะนำให้เก็บมาด้วยในข้อ 3ก็จะมีประโยชน์ในข้อนี้ตรงที่คุณสามารถเอาของพวกนั้นมาให้กับตัวละครเอกเหล่านี้เพื่อขอตามเขาไปด้วยนั่นเองหรือถ้าคุณหาของมาได้น้อยคุณก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ในด้านอื่นๆได้เช่นเป็นคลังข้อมูลให้เขาคอยบอกที่ซ่อนสมบัติประตูลับหรือวิธีรับมือกับบอสแต่ละตัวหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เขาอยากพาเราไปด้วยหรือถ้าคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างน้อยก็โชว์ให้เขาเห็นว่าตัวคุณสามารถเก็บของได้เยอะนะเพราะส่วนมากเกม Resident Evil จะให้ช่องเก็บของตัวละครมาจำกัดนั่นเองเป็นให้เธอทุกอย่างแล้วขนาดนี้ไม่พาไปด้วยก็ให้มันรู้ไปนอกจากตัวละครเอกแล้วก็ยังมีตัวละครอื่นๆที่คุณควรตามติดเขายิ่งกว่าเหาฉลามอาทิเช่นน้องเชอร์รี่เบอร์กินจาก Resident Evil ภาค 2เพราะน้องมีบทต้องได้ไปเจอกับแคลร์กับอีกคนก็คือแอชลีย์ เกรแฮมจาก Resident Evil ภาค 4เพราะเธอคือคนที่ลีออนต้องมาช่วยดังนั้นถ้าเราตามเธอไปเรื่อยๆเราก็จะได้เจอกับลีออนแน่นอนเพิ่มภาระให้เฮียแกอีกขอโทษครับแน่นอนว่าเมื่อมีตัวละครที่คุณควรเข้าหาแล้วก็มีตัวละครที่คุณควรหลีกเลี่ยงด้วยเช่นกันนั่นก็คือตัวร้ายในเกมภาคต่างๆเช่นพี่แจ็ค คราวเซอร์จาก Resident Evil ภาค 4หรืออัลเบิร์ต เวสเกอร์จากเกมทุกภาคที่พี่แกโผล่ออกมาแม้แต่ตัวละครเอกบางตัวถ้าเราไม่อยากอายุสั้นก็ควรหลีกเลี่ยงไว้จะดีกว่าเช่นอีธาน วินเทอร์สที่มีชะตากรรมในเกมสุดแสนจะชี้ช้ำกะหล่ำปลีต้องหนีแบบหัวซุกหัวซุนอย่างกับอยู่ในเกมเอาท์ลาสต์แค่พี่แกจะประคองชีวิตตัวเองให้รอดผ่านไปในแต่ละด่านก็เต็มกลืนแล้วยิ่งภาควินเลจนี่ยิ่งแล้วใหญ่บอสมีกี่ตัวพี่แกกวาดเรียบสะบักสะบอมสุดๆดังนั้นถ้าคุณไม่ได้เกิดมาพร้อมกับกระดูกเสริมไวเบรเนียมแบร์รี่ก็ขอแนะนำว่าให้เลือกเผชิญชะตากรรมคนเดียวจะมีโอกาสรอดมากกว่านะคะ 5. ทุกอย่างย่อมมีข้อยกเว้นวิธีในข้อ 4ที่ผ่านมาก็เช่นกันต่อให้คุณไปเจอลีออนแล้วเขายอมให้คุณติดสอยห้อยตามไปด้วยแล้วแต่เมื่อใดที่ลีออนเริ่มจับยานพาหนะใดก็ตามให้คุณรีบปฏิเสธที่จะร่วมทางไปกับเขาทันทีบอกลีออนว่าไปก่อนได้เลยจ้าเดี๋ยวโบก3 ล้อตามไปก็ได้เพราะถึงแม้ว่าคุณจะต้องเสี่ยงกับการเอาตัวรอดจากซอมบี้คนเดียวแต่เชื่อเธอว่าคุณมีโอกาสรอดสูงกว่านั่งรถไปกับลีออนแน่ๆเพราะตามสถิติแล้วรถที่ลีออนขับหรือขี่นั้นจะมีชะตากรรมต้องกลายเป็นเศษเหล็กทุกคันขนาดภาค 6เปลี่ยนจากขับรถมาเป็นขับเครื่องบินก็ยังทำเครื่องบินตกใส่เมืองจนวินาศสันตโรมาแล้วยกเว้นเจ็ตสกีในตอนจบของเกมภาคที่ 4ที่ไม่รู้ว่ารอดจากอาถรรพ์ของนายลีออนมาได้ยังไงแต่ก็ขอเตือนว่าให้เกาะลีออนไว้แน่นๆเพราะขนาดแอชลีย์ที่เป็นคนที่นายลีออนต้องคุ้มครองพากลับบ้านอย่างปลอดภัยก็ยังโดนสลัดตกน้ำมาแล้วฮ่าหล่อเก่งแต่ไม่ควรขับอะไรทั้งสิ้นจริงๆเพราะหนุ่มคนนี้ 6. นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อควรระวังจากวิธีที่ 4นั่นก็คือถ้าคุณไปเจอเข้ากับคริส เรดฟิลด์ให้ขอตามเขาไปในฐานะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ฐานะลูกน้องในทีมของเขาย้ำเลยว่าห้ามเด็ดขาดถ้าตอนนั้นคุณทำตามวิธีที่ 2ทำให้คุณได้ชุดอดีตลูกน้องของคริสมาใส่ก็ให้รีบถอดเครื่องแบบเหล่านั้นออกซะยอมเสี่ยงจะโดนซอมบี้กัดยังดีกว่าโดนบทบังคับให้ตายเพราะตามสถิติแล้วลูกน้องของคริสจะจบไม่สวยแทบทุกคนและถ้ามีโอกาสได้ไปเจอกับตัวละครเอกคนอื่นก็ให้รีบสละเรือพี่คริสทันทีเพราะอาถรรพ์คนใกล้ตัวตายของพี่แกแรงมากเพื่อความชัวร์นะคะ 7. ตั้งแต่ข้อนี้เป็นต้นไปมีไว้สำหรับคนที่มีอนาคตไกลเท่านั้นแบร์รี่หมายถึงไกลผู้ไกลคนนะคะคือแบบตั้งแต่หลุดเข้ามาในเกมก็ไม่ได้เจอตัวละครเอกคนไหนเลยเจอแต่ซอมบี้ล้วนๆตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสุดๆนอกจากคุณต้องคอยหลบหลีกซอมบี้ที่เดินยั่วเย้อยู่ตามที่ต่างๆแล้วกับชาวบ้านธรรมดาก็อย่าเที่ยวเดินสุ่ม 4 สุ่ม 8เข้าไปขอความช่วยเหลือเชียวล่ะเพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าพวกเขาเหล่านั้นติดเชื้ออะไรมาแล้วหรือยังโดยเฉพาะชาวบ้านในเกม Resident Evil ภาค 4 และภาค 5ถ้าไม่อยากชะตาขาดก่อนเวลาอันควรก็ให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ 8.
นอกจากซอมบี้ที่เราเห็นเดินไปมาแล้วกับซอมบี้ที่นอนตายอยู่ตามสถานที่ต่างๆก็ห้ามไว้ใจเด็ดขาดให้รักษาระยะห่างตอนเดินผ่านให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะบางตัวมันก็ไม่ได้ตายจริงแค่นอนอ่อยเหยื่อรอคุณเดินเข้าไปใกล้เท่านั้นนอกจากนี้ถ้าซวยสุดๆได้ไปเจอกับเจ้าลิกเกอร์ก็ห้ามทำเสียงดังเพราะมันไม่มีตาแต่มีหูที่ดีมากๆถ้าคุณกลัวจนขาสั่นหรือแถวนั้นมีสิ่งของวางระเกะระกะเต็มพื้นเหมือนรอให้คุณไปเหยียบหรือเดินชนจนเกิดเสียงดังก็ให้คุณทิ้งตัวนั่งปิดปากอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งของสถานที่นั้นไปเลยรอให้ลิกเกอร์มันจากไปเองจะปลอดภัยกว่าแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นสุนัขซอมบี้และคุณโชคดีมากพอที่จะเจอมันก่อนที่มันจะเจอคุณก็ให้คุณใส่เกียร์สุนัขโกยแนบเพราะขึ้นชื่อว่าสุนัขยังไงประสาทสัมผัสและความรวดเร็วก็ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วและเมื่อใดที่คุณได้ยินเสียงเลื่อยยนต์ให้คุณรีบหนีไปทางที่ตรงกันข้ามกับเสียงนั้นทันทีเพราะนั่นคือดร.ซาวาดอร์ศัตรูถือเลื่อยที่สามารถฆ่าคุณให้ตายได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเช่นเดียวกับถ้าเราไปเจอเนมิซิสก็ให้เรารีบหนีไปให้ไกลๆอย่าไปขวางทางมันเพราะเราไม่ใช่เป้าหมายของมันปล่อยมันไปวิ่งไล่จับกับจิว2 คนเถอะและสำหรับไทแลนด์อีกตัวอย่างมิสเตอร์เอ็กซ์ก็ให้หนีไปให้ไกลๆอย่าไปขวางทางมันเช่นกันเพราะมันจะไล่ล่าตามจีบตามล่าแต่ลีออนกับแคลร์เท่านั้นนั่นเอง 9. ถ้าคุณเหนื่อยกับการวิ่งหนีซอมบี้ก็ให้หาห้องเซฟให้เจอเพราะห้องเซฟคือสวรรค์ที่แม้แต่มิสเตอร์เอ็กซ์ยังตามมาไม่ได้และถ้าคุณโชคดีก็อาจจะได้เจอตัวละครเอกวิ่งหนีเท้าเข้ามาในห้องเซฟที่คุณอยู่ด้วยเช่นกันถ้าเจอห้องเซฟแล้วให้จำให้ดีว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างเผื่อได้หนีกลับเข้ามาหลบตอนเวลาโจรตัวอีกนั่นเองอีกสถานที่หนึ่งที่ปลอดภัยไม่แพ้กันก็คือที่มีพ่อค้าอยู่รับรองว่าจะไม่มีซอมบี้ตัวไหนโผล่มาขบหัวคุณแน่นอนและเป็นสถานที่ที่มีโอกาสสูงที่จะได้เจอกับตัวละครเอกในเกมด้วยให้รออยู่ตรงนั้นจนกว่าจะเจอตัวเอกมาซื้อของนั่นเองค่ะชิวๆ 10. เมื่อใดก็ตามที่ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ให้วิ่งตามเสียงนั้นไปเพราะทางหนีในเกม Resident Evil ส่วนใหญ่ก็คือเฮลิคอปเตอร์แต่มีกฎเหล็กก็คือเมื่อเราเจอสถานที่ลงจอดของเฮลิคอปเตอร์แล้วอย่าเพิ่งรีบขึ้นไปให้ซุ่มรอดูจนกว่าตัวละครเอกจะขึ้นไปแล้วเพราะเปอร์เซ็นต์ที่เฮลิคอปเตอร์ในเกมนี้จะตกก็มีสูงมากแต่มันจะไม่มีทางตกหรือระเบิดถ้าตัวเอกอยู่ในนั้นแต่ต้องย้ำนะคะว่าต้องเป็นเฮลิคอปเตอร์เพราะถ้าเป็นเครื่องบินแบบอื่นก็มีโอกาสตกได้แม้จะมีตัวเอกอยู่เช่นที่แบร์รี่เพิ่งบอกไปว่าลีออนขับเครื่องบินตกในภาคที่6และภาค5เครื่องบินของคริสก็ตกก่อนสู้บอสเช่นกันนอกจากนี้การที่เฮลิคอปเตอร์โผล่มานั้นมันมักจะเป็นสัญญาณว่าเกมจะจบแล้วด้วยโดยเฉพาะถ้าคุณอยู่ในเกมภาค1และ3ยิ่งต้องรีบไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ให้ทันเพราะนอกจากมันคือสัญญาณว่าจะจบเกมแล้วมันยังเป็นลางบอกเหตุว่าคุณจะจบชีวิตแล้วด้วยเพราะสถานที่ที่คุณอยู่มันจะระเบิดในตอนจบนั่นเองเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะหรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรงก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือถ้าชอบคลิปนี้มากๆก็สามารถโดเนทให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแบรี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์น่ารักของเพื่อนๆทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้แบรี่ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ